เจาะลึกทัสคานีไวน์ดังแห่งอิตาลีเด็กคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากซัวเซล่านไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์อย่าลืมนะครับเรามีซับไตเติลแล้วกด CC ด้านล่างกันได้เลยครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกไวน์จากแคว้นทัสคานีนะครับซึ่งเป็นแคว้นที่ทำไวน์นะครับที่มีชื่อเสียงมากๆของประเทศอิตาลีนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาโอเวอร์วิวไวน์จากอิตาลีกันก่อนนะครับในอิตาลีเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถแบ่งไวน์นะครับออกได้เป็น3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือไวน์อิตาลีทางตอนเหนือนะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่จากแคว้นดังๆอย่างเช่นแคว้นพิตมองนะครับก็จะมีไวน์บาโรโรกับบาบาเรสโกนะครับหรือจะเป็นไวน์จากทางเวเนโตนะครับหรือว่าฟริวลี่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือจะดังเป็นไวน์ขาวซะส่วนใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นไวน์อย่างพวกอามาโรเน่เป็นต้นนะครับหลังจากตอนเหนือนะครับก็จะเป็นไวน์จากตอนกลางของอิตาลีนะครับตรงนี้จะมีแคว้นดังๆที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือไวน์จากแคว้นทัสคานีนะครับนอกจากนั้นก็จะมีอย่างอุมเบรียนะครับมาเค่เป็นต้นนะครับซึ่งพวกนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าดังเป็นไวน์แดงซะส่วนใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็คือเราจะมีจากทางตอนใต้นะครับก็จะมีจากทางเรียกว่าแคว้นลาซิโอเป็นต้นนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงของอิตาลีก็คือกรุงโรมนะครับหรือว่าจะเป็นไวน์จากเกาะอย่างเกาะซิซิลีเป็นต้นนะครับซึ่งจากทางตอนเหนือจากตอนใต้เนี่ยถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปนะครับก็คอมเมนต์กันที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับแล้วรับรองเดี๋ยวทีมงานเราไปเตรียมแล้วก็ทำให้แน่นอนอีกเรื่องนะครับที่ผมอยากจะปูพื้นฐานกันก่อนเลยก็คือ classification ของไวน์อิตาลีนะครับไวน์อิตาลีเนี่ยสามารถแบ่งระดับคุณภาพออกได้เป็น4ระดับด้วยกันนะครับระดับล่างสุดก็คือ Vino di Tavola นะครับหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเป็น table wine นะครับตรงนี้ก็คือแค่เอาองุ่นนะครับที่ปลูกอยู่ในประเทศอิตาลีก็คือสามารถที่จะมาอยู่ใน classification นี้ได้แล้วถัดขึ้นมานะครับก็คือเป็นระดับที่เรียกว่า IGT นะครับตรงนี้ก็คือองุ่นเนี่ยจะต้องมาจากต้นองุ่นที่ปลูกในแคว้นหนึ่งหรือพื้นที่หนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือมาจากทอสคานานะครับก็คือสามารถที่จะใช้ classification ที่เรียกว่า IGT ทอสคานาได้เลยถัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือเป็นระดับที่เรียกว่า DOC นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นระดับที่มีการควบคุมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์องุ่นที่ต้องใช้นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะให้ใช้พันธุ์องุ่นที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองของประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็จะมีการควบคุมยิลด์นะครับมีการควบคุมระยะเวลาในการเอจจิ้งเป็นต้นระดับสูงสุดนะครับก็คือเป็นระดับที่เรียกว่า DOCG นะครับตรงนี้ก็คือจะมีข้อกำหนดนะครับที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับเป็นต้นว่าระยะเวลาในการเอจจิ้งนะครับยาวนานกว่าระดับ DOC นะครับแล้วก็จะมีการควบคุมยิลด์นะครับมีการควบคุมเป็นต้นว่าระดับความสูงของวินยาร์ดนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็คือจะเยอะมากกว่า DOC แล้วก็ไวน์ระดับ DOCG ก็เรียกได้ว่าเป็นไวน์ที่เรียกว่าคุณภาพเนี่ยดีกว่าระดับ DOC โดยทั่วๆไปเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่แคว้นทัสคานีกันเลยครับแคว้นทัสคานีนะครับเป็นแคว้นที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็มีขนาดพื้นที่ประมาณ 60,000 เฮกแตร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นแคว้นที่ใหญ่นะครับมากๆในทางตอนกลางของอิตาลีนะครับแล้วก็แคว้นนี้ปลูกเยอะก็คือจะเป็นไวน์แดงนะครับถึง 80% นะครับส่วนไวน์ขาวเนี่ยก็คือจะมีปริมาณเพียงแค่ประมาณ 20% เท่านั้นเองภูมิอากาศหลักนะครับของแคว้นทัสคานีก็คือจะเป็นภูมิอากาศที่เรียกว่า Warm Mediterranean Climate นะครับเพราะตรงนี้ก็คือมันจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเทียบกับประเทศฝรั่งเศสก็คืออิตาลีหรือแคว้นทัสคานีเนี่ยก็คือจะมีอากาศที่อบอุ่นกว่าแล้วก็อุณหภูมิที่สูงกว่านะครับแต่ว่าลักษณะเฉพาะของแคว้นทัสคานีนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีภูเขานะครับซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศอิตาลีเลยก็คือภูเขาที่เรียกว่าอัพเพนไนน์นะครับตรงนี้มันจะทำให้แคว้นอิตาลีเนี่ยเป็นแคว้นที่เรียกว่ามีเนินนะครับแล้วก็มีระดับความสูงจากน้ำทะเลโดยเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าเขตอื่นๆในอิตาลีนะครับแล้วก็ทำให้เขตตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีอากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความที่วินยาร์ดนะครับอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากทำให้กลางคืนเนี่ยมันหนาวเย็นกว่านะครับทำให้ไวน์เนี่ยมีเวลาพักผ่อนมากกว่าเขตร้อนเขตอื่นๆที่สำคัญก็คือแคว้นทัสคานีเนี่ยจะมีลมทะเลนะครับจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยทำให้เขตนี้เป็นเขตที่อากาศเนี่ยไม่ได้ร้อนอบอ้าวเหมือนกับเขตที่เรียกว่าถ้าเป็นเขตอบอุ่นที่อยู่ในแผ่นดินมากกว่า
นะครับเพราะว่าลมทะเลเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของแคว้นทัสคานีเนี่ยต่ำกว่าที่อื่นถ้าใครนะครับที่เคยไปเที่ยวประเทศอิตาลีนะครับแคว้นทัสคานีเนี่ยก็คือจะมีเมืองดังๆนะครับก็คือจากแรกก็จะเป็นเมืองฟลอเรนซ์นะครับซึ่งเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของยุคเรเนซองส์ของอิตาลีเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเมืองเซียนานะครับทางตอนใต้ของฟลอเรนซ์นะครับก็จะมีศิลปินชื่อดังอย่างลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับก็คือเป็นคู่แข่งกับไมเคิลแองเจโลของฟลอเรนซ์นะครับแล้วก็จะมีเมืองดังๆนะครับที่ทุกคนต้องไปเที่ยวอย่างเมืองปีซ่านะครับที่เป็นที่ตั้งของหอเอ็นชื่อดังนั่นเองถ้าพูดถึงแคว้นทัสคานีแล้วนะครับยังไงเราก็ต้องพูดถึงองุ่นแดงที่มีชื่อว่าซังโจเวเซ่นะครับตรงนี้ก็คือเป็นพระเอกของแคว้นทัสคานีเลยชื่อของซังโจเวเซ่นะครับจริงๆแล้วก็คือแปลได้ว่าเป็นเลือดของจูปิเตอร์นะครับซึ่งจูปิเตอร์นี่ก็คือเป็น King of God ของโรมันเอ็มไพร์ซึ่งองุ่นซังโจเวเซ่นะครับเป็นองุ่นที่เรียกว่าปลูกกันมากที่สุดในแคว้นทัสคานีนะครับแล้วก็เป็นองุ่นที่เรียกว่าพรีเมียมมากที่สุดในทัสคานีแล้วนะครับคาแรคเตอร์หลักขององุ่นซังโจเวเซ่ก็คือจะเป็นองุ่นที่ออกดอกเร็วมากนะครับแล้วก็เรียกว่าlate ripening ก็คือสุกช้ากว่าองุ่นพันธุ์อื่นๆนะครับก็คือเวลาที่ harvest ขององุ่นซังโจเวเซ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบางทีเข้าไปถึงกันยาถึงตุลาเลยก็มีระยะเวลาในการสุกที่ยาวนานเนี่ยทำให้ซังโจเวเซ่เนี่ยสามารถที่จะดูดซึมแร่ธาตุนะครับแล้วก็สร้างรสชาติที่คอมเพล็กซ์ได้นะครับแล้วก็รสชาติหลักๆของซังโจเวเซ่อีกอย่างนึงก็คือมันจะเป็นองุ่นที่เมื่อมาทำเป็นไวน์แล้วนะครับก็คือจะมี acidity ที่สูงนะครับแล้วก็มี tannin ที่สูงก็คือเรียกง่ายๆว่าทั้งแอซิดสูงแล้วก็ทั้งฝาดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ไวน์ที่ทำจากองุ่นซังโจเวเซ่เนี่ยสามารถที่จะเข้ากับอาหารได้หลากหลายมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า acidity นะครับหรือความสดชื่นของไวน์เนี่ยจะทำให้ไปตัดเลี่ยนกับอาหารที่แบบพวกครีมมี่หรืออาหารที่มีชีสเยอะๆอย่างพวกพาสต้าพวกมีแป้งอย่างพิซซ่าได้นะครับส่วนแทนนินเนี่ยมันจะเป็นสารที่ไปจับกับไขมันที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์นะครับทำให้เวลาเรากินไวน์คู่กับเนื้ออย่างพวกสเต็กหรือพวกแลมนะครับจะทำให้เราจะไม่เลี่ยนมากไปนะครับซึ่งซังโจเวเซ่เนี่ยมีทั้ง2ส่วนนี้ทำให้มันเป็นไวน์ที่สามารถที่จะแพร์ได้กับพาสต้าก็ดีนะครับพิซซ่าก็ได้หรือว่าจะเป็นเนื้อเป็นแลมก็คือได้หลากหลายมากๆนอกจากนั้นนะครับก็คือไวน์เมเกอร์เนี่ยเขามักจะบ่มซังโจเวเซ่ในถังโอ๊กนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้เกิดการออกซิเดชันได้ทำให้แทนนินนะครับหรือความฝาดเนี่ยมันไม่ได้หนักหนามากจนเกินไปนะครับโดยที่ถังโอ๊กที่เขามักจะใช้บักองุ่นซังโจเวเซ่เนี่ยจะแบ่งได้เป็น2แบบแรกก็คือเป็นแบบ traditional นะครับก็คือจะใช้ถังโอ๊กขนาดใหญ่นะครับทำจากไม้สโลวาเนียนนะครับซึ่งมาจากทางตอนเหนือของประเทศโครเอเชียนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดประสงค์ของไวน์เมเกอร์ก็คือจะทำให้ไวน์เนี่ยสามารถออกซิไดซ์ได้ทำให้แทนนินมันนุ่มนวลมากขึ้นนะครับกับถังโอ๊กประเภทที่2นะครับที่เป็นที่นิยมในยุคหลังๆก็คือจะเป็น French Oak ซึ่งมีขนาดเล็กกว่านะครับที่มักจะใช้กันในบอร์โดก็ดีหรือว่าเบอร์กันดีก็ดีนะครับตรงนี้นอกจากจะทำให้ไวน์เนี่ยเกิดการออกซิไดซ์แล้วนะครับก็คือถังโอ๊กเล็กๆเนี่ยมันจะให้รสชาติกับไวน์ด้วยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของวานิลาก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นแทนนินที่มากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นกลิ่นอย่างซิก้ากลิ่นอย่างสโมกลี่กลิ่นที่แบบเป็นโทสต์เป็นต้นนะครับกลิ่นและรสชาตินะครับที่เรามักจะได้จากไวน์ที่ทำจากองุ่นซังโจเวเซ่เนี่ยอย่างแรกก็คือเราจะได้พวกเชอร์รี่นะครับผลไม้แดงนะครับแล้วก็พลัมนะครับตรงนี้ก็คือเป็น primary aroma ที่เรามักจะได้เจอนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกเฮิร์บก็มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไวน์จากซังโจเวเซ่เนี่ยมักจะมี secondary แล้วก็ tertiary aroma เยอะนะครับเพราะว่าไวน์พวกนี้อย่างที่บอกคือเขามักจะหมักในถังโอ๊กนะครับทำให้เราจะได้กลิ่นอย่างพวกมัชรูมก็ดีนะครับหรือเป็นกลิ่นหนังนะครับหรือเป็นกลิ่นที่ออกเกมมี่ก็ดีนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่เรามักจะได้จากองุ่นซังโจเวเซ่นอกเหนือจากองุ่นซังโจเวเซ่นะครับในแคว้นทัสคานีก็จะมีปลูกองุ่นพันธุ์อื่นๆอยู่ด้วยนะครับอย่างไวน์แดงนะครับก็จะมีองุ่นพื้นเมืองอย่างคาเนโยโลนะครับหรือว่าโคโรริโนนะครับหรือว่ามาโมโรนะครับแล้วก็จะมีองุ่นที่เป็นองุ่นอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับอย่างองุ่นฝรั่งเศสพวกคาร์บาเน่สวิยองเมอร์โลคาร์บาเน่ฟรองก็มีนะครับ
ส่วนไวน์ขาวนะครับก็จะมีองุ่นพื้นเมืองอย่างเทรปปิโอโรนะครับมาเวเซียนะครับแล้วก็จะมีองุ่นอินเตอร์เนชั่นแนลอย่างซาวิองบลองก็ดีชาโดเน่ก็ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือไวน์ขาวเนี่ยจะปลูกน้อยกว่าไวน์แดงเยอะมากๆในแคว้นทัสคานีนะครับเราสามารถที่จะแบ่งโซนปลูกไวน์นะครับออกเป็น3โซนหลักๆด้วยกันนะครับโซนแรกนะครับก็คือเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนภูเขาเคียนตินะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ตั้งของDOCG ชื่อดังของทัสคานีก็คือเคียนตินั่นเองโซนที่2นะครับก็คือเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นภูเขาแล้วก็เป็นเนินเยอะอีกเหมือนกันนะครับก็คือจะลงมาทางตอนใต้หน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นที่ตั้งอย่างเมืองอย่างมอนเตาชิโนนะครับซึ่งเป็นที่มาของไวน์ชื่อดังอย่างบรูเนโลนะครับหรือจะเป็นเมืองมอนเตปูเชียโนนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของไวน์ชื่อดังอย่างวิโนโนบิเล่นะครับเขตนี้เนี่ยจะเป็นเขตที่อบอุ่นกว่าเขตเคียนติโซนแรกนะครับเพราะฉะนั้นไวน์เนี่ยจะออก powerful กว่านะครับมีบอดี้เยอะกว่าแอลกอฮอล์สูงกว่าแล้วก็แทนนินเยอะกว่าโซนที่3นะครับจะเป็นโซนที่เรียกว่าติดชายฝั่งนะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นพื้นที่ราบมากขึ้นจะไม่ได้มีภูเขาไม่ได้มีเนินมากเท่ากับเคียนติหรือว่าเนินทางตอนใต้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่เรียกว่าอากาศนะครับกลางวันกลางคืนเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันมากกว่านะครับแล้วก็เหมาะกับการปลูกไวน์ที่เป็นองุ่นinternational มากกว่าเป็นต้นไวน์อย่างฝรั่งเศสอย่างคาร์เมเน่ซูยองเมอร์โลหรือว่าคาร์เมเน่ฟรองนะครับซึ่งต้นนี้ก็คือจะเป็นจุดกำเนิดของไวน์ชื่อดังจากแคว้นทัสคานีอย่างซูเปอร์ทัสคานนั่นเองสำหรับในแคว้นทัสคานีนะครับเราจะมีไวน์ที่เป็นระดับ DOCG เนี่ยนะครับถึง11 DOCG ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีไวน์ระดับ DOC เนี่ยถึง41 DOC นะครับแล้วก็จะมีไวน์ระดับ IGT เนี่ยถึง6 IGT ด้วยกันมาเริ่มต้นกันที่เขตเคียนติกันก่อนเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าเป็นเนินเยอะมากนะครับแล้วก็คือถ้าใครได้ไปเที่ยวนะครับก็คือเราจะไปเจอแบบเป็นภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่แล้วก็จะมีหมู่บ้านนะครับหรือว่าเป็นเมืองเนี่ยอยู่บนยอดเขานะครับตรงนี้เขาบอกเลยว่าสวยมากๆคีอันตินะครับก็คือจะอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นทัสคานีนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับวีโนโนบิเล่นะครับหรือว่าบรูเนโลเนี่ยก็คือจะเป็นเขตที่เย็นที่สุดนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าelevation นะครับหรือว่าความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงกว่าเขตอื่นๆนะครับโดยเฉลี่ยก็คือตั้งแต่ประมาณ150 เมตรจนถึง500 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยทีเดียวในเคียนติเนี่ยจริงๆคือเราสามารถแบ่งออกได้เป็น2 DOCG ด้วยกันนะครับ DOCG แรกก็คือเคียนติ DOCG นะครับอันที่2ก็คือเคียนติคลาสสิโก DOCG หลายท่านไม่ทราบนึกว่า2อันนี้ก็คือเคียนติกับเคียนติคลาสสิโกเนี่ยเรียกรวมเป็น DOCG เดียวกันแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือตรงนี้เขาได้มีการแยกออกเป็น2 DOCG เรียบร้อยความแตกต่างก็คือเคียนติคลาสสิโกนะครับก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าเป็นเขตดั้งเดิมของเคียนตินะครับก็คือเป็นยุคแรกเริ่มส่วนเคียนติ DOCG นะครับหรือเคียนติธรรมดาเนี่ยก็คือจะเป็นเขตที่เพิ่มเติมขึ้นมาในภายหลังนะครับหลังจากที่เคียนติเนี่ยมันมีชื่อเสียงแล้วเขาก็ได้ทำการขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไปรอบๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเคียนติ DOCG สำหรับเคียนตินะครับแล้วก็เคียนติคลาสสิโกนะครับเขาก็จะมี classification หรือการแบ่งระดับคุณภาพอยู่นะครับโดยที่ระดับเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเป็นระดับของเคียนติ DOCG นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าส่งออกมากที่สุดจากประเทศอิตาลีเลยนะครับแล้วก็วินยาร์ดนะครับหรือไร่ไวน์เนี่ยก็จะเป็นปลูกอยู่ในระดับที่ประมาณไม่เกิน300 เมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปนะครับแล้วก็ในเคียนติเองเนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็นซับโซนได้อีกทั้งหมด7ซับโซนด้วยกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องจำนะครับเพราะว่าจริงๆจะมีซับโซนที่สำคัญอยู่เนี่ยเพียงแค่2ซับโซนก็คือจะเป็นซับโซนที่เรียกว่ารูฟิน่านะครับซึ่งเป็นเขตที่สูงที่สุดในเคียนติ DOCG นะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่เรียกว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่าได้กับเคียนติคลาสสิโกเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกซับโซนหนึ่งนะครับที่ถ้าใครจำได้นะครับก็จะเป็นซับโซนที่เรียกว่าคอลลี่เซเนซีนะครับตรงนี้ก็คือจะอยู่มาทางตอนใต้ของเคียนตินะครับแล้วก็จะไปใกล้กับ DOCG ชื่อดังอย่างบรูเนโลหรือวีโนเดวิเล่นะครับตรงนี้ก็คืออากาศจะอบอุ่นกว่านะครับทำให้ไวน์เนี่ยมัน powerful กว่า structure กว่าเคียนติซับโซนอื่นๆทั่วๆไปสำหรับข้อกำหนดนะครับของไวน์เคียนติ DOCG ก็คืออย่างแรกนะครับต้องใช้องุ่นซังโจเวเซ่นะครับอย่างน้อย 70% นะครับแล้วก็
ไวน์เมเกอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้องุ่นมืออื่นๆมาเบลนด์ได้นะครับโดยในปัจจุบันเนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้องุ่นพันธุ์ international หรือพันธุ์ฝรั่งเศสอย่างคาร์บาเน่เมอร์โลคาร์บาเน่ฟรองได้แล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะให้ใช้แต่องุ่นพื้นเมืองเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็คือไวน์เมเกอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้ไวน์ขาวเข้าไปเบลนด์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่นอย่างมาเวอร์เซียก็ดีนะครับหรือว่าเฟอร์เมนติโนก็ดีเป็นต้นนะครับโดยที่กำหนดไม่ให้เกิน 10% นะครับแล้วก็ไวน์เนี่ยจะต้องมีเอจจิ้งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 6-1 ปีนะครับตรงนี้ก็คือแล้วแต่ว่ามันจะมาจากสับโซนตรงไหนหรือว่าจะเป็นแค่ generic Chianti นะครับแล้วก็ใน Chianti DOCG เนี่ยก็คือจะเป็นมีไวน์ที่เรียกว่าเป็นไวน์ Reserva ได้นะครับ Reserva เนี่ยก็คือจะมีข้อกำหนดคือไวน์จะต้องมีเอจจิ้งยาวนานกว่าไวน์ Chianti DOCG ธรรมดาก็คือต้องมีเอจจิ้ง2 ปีเป็นอย่างน้อยแล้วก็ไวน์ Chianti นะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่เรียกว่า food friendly นะครับเป็นไวน์ที่เข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็ fruity แทนนินไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเรียกว่าจับต้องได้แล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าเข้ากับอาหารมากๆถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นระดับที่เรียกว่า Chianti Classico DOCG นะครับซึ่งตรงนี้จะสามารถแบ่งย่อยออกได้เป็นอีก3ระดับด้วยกันนะครับโดยระดับแรกก็คือ Chianti Classico นะครับถัดขึ้นมาก็คือเป็น Chianti Classico Reserva นะครับแล้วก็สูงสุดก็คือเป็น Chianti Classico Grand Selection สำหรับ Chianti Classico นะครับก็คือจะเป็นโซนที่ผมบอกว่าไว้ในตอนแรกก็คือเป็นโซนที่เรียกว่าดั้งเดิมนะครับและตรงนี้ความต่างของ Chianti ทั่วๆไปก็คือวินยาร์ดนะครับมันจะอยู่ในระดับที่สูงกว่านะครับโดยเฉลี่ยก็คือจะตั้งแต่ประมาณ300 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับขึ้นไปจนถึง500 เมตรจากระดับน้ำทะเลเดียวทีเดียวนะครับตรงนี้ก็คือจะทำให้เขาเรียกว่าองุ่นเนี่ยมันจะสุกช้ากว่านะครับเมื่อเทียบกับระดับ Chianti ทั่วๆไปนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้ได้ไวน์ที่เรียกว่าแทนนินนะครับเยอะกว่านะครับแล้วก็ acidity ก็สูงกว่านะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่เรียกว่ารสชาตินะครับแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยจะคอมเพล็กซ์กว่าแล้วก็สามารถที่จะเอจจิ้งได้ยาวนานกว่าสำหรับไวน์ Chianti ทุกขวดนะครับมันจะมีตราสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่า Galonero นะครับหรือว่า Black Rooster ก็คือไก่ดำนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้มันจะมีที่มาที่ไปนะครับเรื่องเล่าอยู่นะครับเพราะว่า Chianti เนี่ยจริงๆก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าเก่าแก่แล้วก็ดั้งเดิมมากนะครับแล้วก็เป็นเขตปลูกไวน์ที่มีชื่อเสียงที่อยู่ระหว่างเมือง2 เมืองใหญ่ก็คือทางตอนเหนือนะครับจะเป็นเมืองฟลอเรนซ์นะครับส่วนทางตอนใต้เนี่ยก็คือเป็นเมืองเซียนา2 เมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่เรียกว่าตีกันไปตีกันมาแล้วก็แข่งกันนะครับขยายอำนาจตลอดเวลานะครับทีนี้เขารบกันไปรบกันมาจนมาวันหนึ่งนะครับก็คือเขาไปตกลงกันว่าเขาจะแบ่งเขตแดนนะครับระหว่างเหนือกับใต้เนี่ยก็คือโดยที่เขาจะให้อัศวินนะครับจากทางตอนเหนือนะครับก็คือจากเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยวิ่งจากเหนือมาใต้นะครับแล้วก็อัศวินนะครับจากเมืองเซียนาเนี่ยวิ่งจากทางใต้ขึ้นไปทางตอนเหนือตรงจุดนะครับที่อัศวินเนี่ยครับของ2 ฝั่งเนี่ยมาเจอกันนะครับตรงกลางนะครับก็คือตรงนั้นน่ะเขาจะถือว่าเป็นเขตแดนแล้วก็จะแบ่งเมืองกันไปปกครองนะครับทีนี้ทางตอนเหนือนะครับก็คือจะมีตระกูลเรียกว่าชื่อดังของอิตาลีเป็นนายแบงค์นะครับก็คือตระกูลเมดิซีนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องก็คือไปดูกันได้ใน Netflix นะครับตรงนี้ตระกูลนี้จะเป็นตระกูลที่เรียกว่าฉลาดแกมโกงนิดนึงนะครับเขาก็จับไก่ดำนะครับซึ่งเป็นไก่ประจำของเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยอดข้าวนะครับให้ไก่มันหิวมากๆอดไป 3-4 วันนะครับจนถึงเมื่อวันที่แข่งกันนะครับก็คือไก่มันหิวข้าวนะครับมันก็เลยตื่นเช้ามากๆแล้วก็เริ่มขันก่อนไก่จากทางตอนใต้นะครับส่วนฝั่งเซียนานะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นขุนนางนะครับเป็นโนเบิลแมนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าก็เลี้ยงดูไก่ปกตินะครับทำให้ไก่ขาวทางตอนใต้นะครับก็คือขันช้ากว่าทางตอนเหนือเนี่ย3-4 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับทีนี้พอเขาวิ่งนะครับออกเดินทางกันนะครับก็ปรากฏว่าเขตคิยันตินะครับซึ่งเป็นเขตที่ทั้ง2 ฝั่งหมายตานะครับก็ตกเป็นของทางตอนเหนือหรือเมืองฟลอเรนซ์นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ว่าไอ้เขตคิยันติคลาสสิโกที่เป็นเขตดั้งเดิมของคิยันติเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์
เป็นไก่ดำจากทางตอนเหนือของฟลอเรนซ์นั่นเอง ข้อกำหนดนะครับในการทำไวน์ของ Chianti Classico DOCG เนี่ยจะเข้มข้นกว่าไวน์จาก Chianti DOCG ธรรมดานะครับโดยเขากำหนดว่าจะต้องเป็นองุ่นซังโจเวเซ่นะครับซึ่งเป็นองุ่นชื่อดังนะครับของทัสคานีนะครับต้องมีอย่างน้อย 80% นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาองุ่นพื้นเมืองก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นองุ่น international ก็ได้นะครับมาเบลนด์ได้นะครับใน 20% ที่เหลือนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือปัจจุบันเขาได้ห้ามไม่ให้ใช้ไวน์ขาวเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 1206 เป็นต้นมาเท่านั้นนะครับไม่พอนะครับก็คือถ้าเป็นไวน์ที่เรียกว่า Chianti Classico DOCG เนี่ยไวน์เนี่ยจะต้องมีเอจจิ้งอย่างน้อย 1 ปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับรีเซอร์วาเนี่ยก็คือจะต้องมีเอจจิ้งมากกว่าระดับธรรมดาอีก 1 ปีก็คือเป็น 2 ปีนะครับและถ้าเป็นระดับเรียกว่า Grand Selezione นะครับหรือว่า Grand Selection เนี่ยก็คือจะต้องมีเอจจิ้งอย่างน้อย 30 เดือนด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกก็คือจะมีทั้ง 2 แบบนะครับก็คือจะเอจในบอตตี้ก็ได้หรือเป็นเอจใน French Oak ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือจะเอจในขวดก็ตามเพราะว่า Chianti นี่ก็คือจะไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องเอจในโอ๊กนานขนาดไหนตรงนี้ก็คือแล้วแต่สไตล์ของผู้ผลิตเลยสำหรับรสชาตินะครับของไวน์ Chianti Classico เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็คือแทนนินนะครับหรือความฝาดเนี่ยจะเยอะกว่าไวน์ Chianti ทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็น acidity ที่ค่อนข้างสดชื่นนะครับแล้วก็ไวน์ออก complex กว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นไวน์อย่างพวก Reserva หรือว่า Grand Selection เนี่ยก็คือจะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นที่3นะครับหรือว่ากลิ่นพวกมัชรูมหรือกลิ่นหนังกลิ่นพวกเกิดจากการเอจจิ้งเนี่ยมันก็จะคอมเพล็กซ์กว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ยาวนานกว่าไวน์ Chianti Classico ทั่วๆไปก็จบกันไปนะครับพาร์ทแรกนะครับของไวน์จากแคว้นทัสคานีนะครับเราไปรู้จักไวน์จาก Chianti แล้วก็ Chianti Classico กันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปรู้จักไวน์จากอีก2 DOCG ชื่อดังนะครับก็คือเป็น Vino Nobile นะครับแล้วก็Brunello นะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับกับไวน์จากซูเปอร์ทัสคานซึ่งเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆจากแคว้นทัสคานีเหมือนกันแล้วก็เป็นไวน์ที่ทุกคนที่อยากจะรู้จักไวน์ทัสคานีจริงๆต้องลองแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ